วันนี้เราอยู่ที่ร้านวงโกเล่นะครับเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่อยู่ที่ชายหาดบ้านตะลึกนะครับมาจากจังหวัดตราดเนี่ยอยู่ก่อนถึงอำเภอคลองใหญ่นะครับเลี้ยวลงมาชายทะเลนะครับเป็นร้านที่บรรยากาศสไตล์เหมาะมากเลยสำหรับริมทะเลใครเคยไปเที่ยวนะชายหาดต่างประเทศบรรยากาศประมาณนั้นเลยเหมือนมาลดีฟส์นะครับโอเคลองไปดูกันเอาเลยค่ะ